พระจักกุบาลเถระสิ้นกิเลสพร้อมกับตาบอดพระไตรปิฎกอรรถกถาคุตตกนิกายเถระคาถาเอกนิบาตวรรคที่10พระเถระนั้นเป็นผู้มีอธิการอันกระทำไว้แล้วในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆกระทำบุญไว้ในภพนั้นๆเกิดในเรือนแห่งตระกูลในการของพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าสิทธัตถะถึงความเป็นผู้รู้แล้วเมื่อพระผู้มีพระภาคปรินิพพานแล้วเมื่อมหาชนกำลังทำการฉลองพระราชถูปอยู่ถือเอาดอกไม้ไปบูชาพระราชถูปแล้วด้วยบุญกรรมนั้นเขาบังเกิดในเทวโลกก็ทำบุญแล้วท่องเที่ยวไปมาอยู่ในเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเกิดเป็นบุตรกดุมพีชื่อว่ามหาสุวรรณะในพระนครสาวัตถีในพุทธูปบาทการนี้ได้มีนามว่าปาละในเวลาที่เขาเที่ยววิ่งเล่นไปมาได้มารดาก็คลอดบุตรอีกคนหนึ่งมารดาบิดาตั้งชื่อบุตรคนใหม่ว่าจุลปาละเรียกบุตรคนก่อนว่ามหาปาละวันหนึ่งนายมหาบาลชาวกรุงสาวัตถีเข้าไปในพระวิหารเพื่อฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้วเกิดศรัทธาจึงกราบทูลขอบวชพระศาสดาตรัสให้ไปบอกลาน้องชายคือนายจุลบาลก่อนแม้น้องชายขอลงไม่ให้บวชเขาก็ให้เหตุผลว่าตอนนี้ยังเป็นหนุ่มอยู่ควรบวชแล้วรอให้ถึงวัยชราก็จะประพฤติพรหมจรรย์ไม่ไหวครั้นบวชได้5 พรรษาแล้วพระมหาบาลกราบทูลลาพระศาสดาแล้วร่วมเดินทางไกลไปกับภิกษุ60 รูปเข้าอยู่จำพรรษาที่ตำบลหนึ่งถึงวันเข้าพรรษาพระมหาบาลก็สมาทานการเว้นอิริยาบถนอนคือเนสัชชิกทุดงค์ปฏิเสธอิริยาบถนอนและท่านหมายถึงการไม่หลับด้วยเพียงเดือนแรกเท่านั้นดวงตาของท่านก็ปรากฏอาการมีน้ำตาไหลไม่หยุดภิกษุทั้งหลายเห็นแล้วจึงไปขอยาจากหมอที่ประวรณาไว้หมอปรุงยาให้แล้วกำชับวิธีใช้ว่าจะต้องนอนแล้วหยอดยาเข้าทางจมูกพระมหาบาลได้รับยาแล้วบีบยาเข้าจมูกในท่านั่งโรคตาจึงไม่หายเมื่อหมอทราบว่าโรคไม่หายจึงคิดว่ายาของเราหยอดเพียงครั้งเดียวก็หายต้องมีอะไรผิดปกติเราสงสัยว่าภิกษุไม่ได้นอนหยอดตาท่านคงนั่งบำเพ็ญสมณธรรมหมอจึงไปพูดวิงวอนให้รักษาดวงตาไว้แล้วค่อยทำสมณธรรมเถิดซึ่งพระมหาบาลก็ไม่ได้ทำตามคำของหมอเราได้ตั้งใจเด็ดเดี่ยวที่จะไม่หลับนอนเลยตลอด3 เดือนคืนวันรุ่งขึ้นดวงตาของท่านก็บอดสนิทพร้อมกับการสิ้นกิเลสทั้งหลายเป็นพระอรหันต์ประเภทสุขาวิปัสสกะผู้เจริญวิปัสสนาอย่างเดียวจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ไม่ได้บรรลุญาณสมาบัติมาก่อนนับแต่วันนั้นท่านก็ไม่ได้ออกบิณฑบาตมีประชาชนจัดอาหารส่งถวายให้ท่านทุกวันท่านก็รับภาระกล่าวสอนภิกษุ60 รูปซึ่งก่อนถึงวันออกพรรษาภิกษุทั้งหมดก็บรรลุพระอรหันต์ล้อมด้วยปฏิสัมภิทธา ออกพรรษาแล้วพระมหาบาลก็เสด็จ
ให้ผู้ภิกษุไปเข้าเฝ้าพระศาสดาก่อนและให้บอกเรื่องดวงตาบอดแก่น้องชายนายจุลบาลทราบเรื่องแล้วพวกภิกษุแนะให้หลานชายชื่อปาลิกาบวชเป็นสามเณรแล้วไปนำพระมหาบาลเถระกลับมาสามเณรนำพระเถระเดินทางกลับด้วยวิธีให้ท่านจับไม้เท้าแล้วเดินตามเมื่อใกล้ถึงสังกัตตานครสามเณรได้ยินเสียงสตรีขับร้องเพลงจึงตามหาต้นเสียงและเกิดเสน่หาศีลของเณรได้ขาดแล้วเพราะเสพเมถุนกับสตรีนางนั้นพระเถระทราบแล้วไม่ยอมให้สามเณรนำทางอีกท้าวสักกะทรงทราบแล้วแรงเป็นมนุษย์พาท่านส่งถึงศาลาที่นายจุลบาลสร้างหล่อไว้น้องชายให้ทาส2 คนบวชเป็นสามเณรคอยอุปถากชนทั้งหลายก็เรียกท่านอีกชื่อหนึ่งว่าพระจักกุบาลผู้รักษาตาในความหมายว่าไม่ยอมรักษาตาหัวค่ำวันหนึ่งเกิดฝนตกมีแมลงอิทธโคปกะแมลงเม่าแมลงค่อมทองแมลงทับจำนวนมากมาอยู่ยังสถานที่จงกรมพระจักกุบาลเป็นผู้ปราลบความเพียรด้วยการจงกรมเป็นอาจินท่านออกจากที่อยู่แล้วเดินจงกรมตลอดปัจฉิมยามไม่รู้ว่ามีแมงเม่าอยู่ในทางจงกรมจึงเหยียบมันตายจำนวนมากรุ่งเช้าภิกษุอาคันตุกะมาพบแมลงตายเกลื่อนอยู่สอบถามแล้วจึงติเตียนว่าตอนที่ดวงตายังมองเห็นทำไมไม่ทำความเพียรแล้วกราบทูลให้พระพุทธเจ้าทรงทราบตรัสถามว่าพวกเธอเห็นท่านฆ่าสัตว์ให้ตายหรือทูลว่าไม่ได้เห็นพระเจ้าฆ่าตรัสว่าพวกเธอไม่เห็นภิกษุฆ่าสัตว์ฉันใดพระจักกุบาลก็ไม่เห็นสัตว์มีชีวิตเหล่านั้นฉันนั้นเจตนาอันเป็นเหตุทำให้สัตว์ตายของพระขีณาสพทั้งหลายไม่มีแล้วพวกภิกษุกราบทูลถามถึงบุพกรรมของพระเถระตรัสเล่าว่าพระจักกุบาลเคยเป็นหมอมีสตรียากจนคนหนึ่งเป็นโรคตากล่าวว่าถ้าหมอรักษาหายตนเองและลูกๆจะยอมเป็นทาสเมื่อหายแล้วนางเสแสร้งว่าไม่หายหมอรู้แล้วโกรธจึงปรุงยาให้นางยอจนตาบอดจริงๆจากนั้นตรัสว่าบาปกรรมที่เธอทำไว้แล้วติดตามเธอไปเหมือนล้อหมุนตามรอยเท้าโคที่ลากเกวียนไปแล้วตัดภาษิตนี้มโนบุพพังขมาธัมมามโนเศรษฐามโนมยามนสาเจปทุตเถนะภาสติวากโลติวาตโตนังทุกขมเนวติจากกังวะหะโตปทังธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่สำเร็จได้ด้วยใจถ้าใจคนถูกโทษเช่นอภิชาละทุสลายแล้วพูดอยู่ก็ตามหรือทำอยู่ก็ตามซึ่งทุจริต3เพราะเหตุนั้นทุกข์ย่อมติดตามเขาไปเหมือนดังล้อหมุนไปตามเท้าโคตัวที่ลากเกวียนฉะนั้นอธิบายพุทธภาษิตคำว่าใจมโนหรือวิญญาณขันธ์เป็นหัวหน้า
บุพังคมาแปลว่าถึงก่อนได้แก่ท่านกล่าวถึงนามขันธ์สี่โดยยกวิญญาณขันธ์เป็นประธานมีเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์และสังขารขันธ์เกิดร่วมด้วยจึงแปลว่าใจเป็นหัวหน้าธรรมทั้งหลายในที่นี้หมายถึงนามขันธ์สามจึงชื่อว่าสำเร็จด้วยใจคือคำว่ามโนมยาถ้าใจประกอบด้วยโทษเช่นโลภะเป็นต้นก็จะทำชั่วพูดชั่วคิดชั่วเท่ากับอกุศลกรรมบท10มีผลคือความทุกข์ทางกายทางจิตและทุกข์ในอบายภูมิ